3. สัญญาณที่บ่งบอกว่าทวินเฟลมอของคุณกำลังคิดถึงคุณสัญญาณที่ 1 คุณไม่ได้คิดถึงเขามานานมากแล้วคุณไม่ได้จดจ่อกับเขาเลยแล้วอยู่ดีๆนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เขากำลังคิดถึงคุณสัญญาณที่ 2 ความรู้ลึกจากภายในคุณรู้ว่าเขากำลังคิดถึงคุณเป็นความรู้ที่ไม่มีเหตุผลแต่คุณมั่นใจสัญญาณที่ 3 มีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในระดับลึกกำลังเกิดขึ้นภายในตัวคุณกำลังพบเจอกับประสบการณ์แปลกประหลาดมีความตระหนักรู้ที่มากขึ้นมีจิตสำนึกที่ลึกซึ้งขึ้นและรอบตัวคุณก็เริ่มมีสิ่งน่าสนใจเกิดขึ้นทั้งเหตุบังเอิญที่มีความหมายตัวเลขซ้ำและปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในตัวคุณเอง